มาแล้วเนาะเจริญธรรมยามเย็น เช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงก่อนเนาะซะไหมอ้ายภาพเสียง วันนี้ก็วันจันทร์ที่2เนาะวันจันทร์ที่2ซึ่งเป็นวันพระ15ค่ำวันนี้ผมลงอุโบสถเสร็จก็มาทำหน้าที่สนทนาธรรมพูดคุยเนาะเป็นประจำในวันจันทร์พุธศุกร์เวลา6 โมงเย็นเนาะคอแห้ง ในแก้วไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเทก็ได้น้ำก่อนเอาครูบาเอกไปไหนล่ะไม่มารออยู่ตรงนู้นบ่ภาพเสียงโอเคเนาะวันนี้เป็นวันพระ วันพระจันทร์เต็มดวง เมื่อเช้าเห็นเขาลงในสื่อเนาะใช่ไหมที่ว่าเป็นวันพระจันทร์ซ้อนใช่ไหมจะมีพระจันทร์ซ้อนกันใช่ไหมวันนี้เพราะว่าพระจันทร์เต็มดวงเป็นวันมงคลเลิกดี ต้องอาบแสงจันทร์ เลิกดีโชคดีถ้าเนี่ยใช่ไหมก็ได้เพราะว่าถ้ามันจะดีก็ไม่ต้องมันดีไปนานแล้วอย่างเงี้ยมันสว่างอยู่ทุก สว่างอยู่เป็นประจำเลยนะ ไม่ต้องอาบหรอกมันส่องลงมาก็สว่างอยู่เลิกดีเดี๋ยวคืนนี้เราต้องอาบแสงจันทร์เท่าไหร่ละเผื่อเราจะโชคดีบ้างช่วงนี้ เป็นไงนาคเรามีอะไรจะคุยกันไหมวันนี้ถามได้นะเมื่อเช้าเกือบไม่อยู่แล้วนาค เก็บของจะกลับบ้านแล้ว มาอยู่กับครูบาอาจารย์ก็ครูบาอาจารย์ก็ไม่ค่อยพูดคุยกันเนาะหน้าก็คงเหงา คงเหงา รู้สึกว่าครูบาอาจารย์น่ากลัวจังเลย ไม่พูดไม่คุยใช่ไหมรู้สึกกลัวครูบาอาจารย์ว่างั้นนาคเราจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หางานให้ทำสักหน่อย ให้ช่วยครูบาอาจารย์ทำจงกรมนะคือมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ มันจะเป็นอย่างนั้นเราเนี่ยก็เคยเป็นนะเราเนี่ยบวชใหม่ๆตอนไปอยู่เกาะไงวันแรกนี่ก็จะไปเหมือนกันวันแรกแต่บังเอิญอยู่บนเกาะไปไม่ได้ ห่างจากฝั่งเป็น100 กิโล จะว่ายน้ำข้ามก็ไปไม่ได้ ก็เลยต้องอาศัยการทนอยู่ทนฝืนนั่นแหละเหมือนที่เราเคยแนะนำฝืนทนอดทนทนอยู่ให้ผ่านไปได้วันหนึ่งทนอยู่ให้ผ่านไปได้2 วันทนอยู่ให้ผ่านไปได้อาทิตย์หนึ่งทนอยู่ให้ผ่านไปได้เดือนหนึ่งเอาไปมากลายเป็นอยู่ทนสักกัน ลืมไปเลย คือใหม่ๆเนี่ยมันจะบีบคั้นอย่างนั้นต้องอาศัยการอดทนแล้วก็ในการต้องมีไหวพริบในการจัดการตัวเองฉลาดในการหาอุบายในการจัดการคืออย่าให้มันอยู่เฉยถ้ามันอยู่เฉยมันจะฟุ้งมันจะกลับบ้านทันที เราอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้วนะทำไมเราต้องมาอดข้าวมื้อ มากินข้าวมื้อเดียวใช่ไหมต้องมานั่งอยู่คนเดียว เหงามีเพื่อนก็ดีอยู่นะอยู่บ้านก็ดีอยู่อย่างเงี้ย
มันจะคอยกวนใจเราแล้วว่าสังขารความคิดปรุงแต่งตัวนี้เราว่าเป็นสังขารมารที่สำคัญก็คือเราอย่าเพิ่งเชื่ออย่าไปเชื่อตามมันมีอะไรให้เข้าหาครูบาอาจารย์ไม่ต้องกลัวครูบาอาจารย์ไม่ใช่ยักษ์ใช่ ไม่ได้กินเลือดกินเนื้อ ขอแค่เราเปิดใจคือเราเห็นมันเป็นอย่างนี้แล้วก็เปิดใจพูดคุยผมเป็นอย่างนี้ผมจะจัดการมันยังไงเนี่ยคือฉลาดเราต้องฉลาดในการคบบัณฑิตเด้บัณฑิตจะพาไปหาผลถ้าเราคบคนพาลจะพาไปหาผิดคบบัณฑิตพาไปหาผลเรามาอยู่กับครูบาอาจารย์แล้วพูดได้ทุกอย่างนั่นแหละ อย่าคิดเอง ไม่ต้องกลัวกล้าในสิ่งที่ควรกล้าแล้วก็กลัวในสิ่งที่ควรกลัวนะนั่นแหละคือต้องมีความฉลาด ให้กล้าในสิ่งที่ควรกล้าการที่จะเอาชนะความกลัวก็คือความกล้าถ้าเรามีความกลัวเกิดขึ้นก็คือกล้าเข้าหาครูบาอาจารย์เพื่อที่จะเหมือนเปิดเผยนั่นแหละเล่าให้ท่านฟังว่ามันเป็นอย่างนี้เราจะจัดการมันยังไงอย่างนี้นะ เกือบไปแล้วเพราะว่าวันพระวันโกนเนี่ยมันของมันแรง ของมันแรง ของมันแรง เมื่อคืนก็มีครูบาอาจารย์โทรมาหาครูบานี่ดึกๆนะเนี่ยเหมือนที่ครูบานี่พูดไว้เลยวันโกนมันเริ่มเอาอีกแล้ว คนเนี่ยเริ่มของขึ้นแต่วันพระวันโกนมันของมันแรงเดี๋ยวคืนนี้พาอาบแสงจันทร์เอาเลิกสักหน่อยเนาะ ไม่ต้องกลัวอยู่ด้วยกันญาติธรรมทางบ้านใครที่เข้ามาแล้วก็เริ่มส่งคำถามเข้ามาพูดคุยกันเนาะถ้าไม่มีคำถามเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรให้ฟังเพราะว่าการพูดของเรามันไม่ได้พูดจากตำรับตำรามันพูดจากประสบการณ์พูดจากประสบการณ์ต้องอาศัยเงื่อนหรือด้นสดว่างั้น ด้นสดถ้าไม่มีก็นึกไม่ออกเหมือนกันอย่างนี้นะมีคำถามเข้ามาไหมพอดีเมื่อเช้าได้โพสต์รูปธรรมะครับแล้วมีคนถามเข้ามาว่า อะไรคือธุดงค์ครับธุดงค์คืออะไรครับธุดงค์เขาสงสัยธุดงค์ถูดงค์เมื่อก่อนก็เรียกว่าธุดงควัตเนาะธุดงควัตน่าจะนั่นแหละที่แอดมินโพสต์เนาะความหมายคือธุดงควัตพอดีเราพูดเรื่องธุดงคือเป็นข้อวัดปฏิบัติของพระเรียกว่าธุดง13ถ้าเป็นธุดง13ก็จะมีอยู่แต่ทุกวันนี้เราก็จะไม่ค่อยเห็นหรอกพระธุดงเห็นแต่พระถูดง พระถูดงไปข้างๆ ถูไปเรื่อย แต่ว่าธุดงค์วัดมีอยู่13ข้อที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัตินะข้อวัดข้อปฏิบัติธุดงค์13ข้อก็มีอะไรล่ะมีบิณฑบาตเป็นวัดบิณฑบาตเป็นวัดฉันอาหารบิณฑบาตเป็นวัดแล้วก็บิณฑบาตในหมู่บ้านอันสมควรเป็นวัดแล้วก็อันนี้ในหมวดของบิณฑบาตแล้วก็อะไรอีกนะหมวดของผ้าจีวรผ้าเครื่องนุ่งห่มอาศัยนุ่งห่มผ้าบางสกุลเป็นวัดนะแล้วก็อะไรล่ะครองผ้า3 ผืนเป็นวัดนั่นแหละนะถ้าเราจำไม่ผิดแล้วก็ในหมวดเสนาสนะก็อยู่ในเสนาที่เขาจัดไว้ให้เตรียมไว้ให้เป็นวัดแล้วก็อยู่ป่าเป็นวัดอยู่โคนไม้เป็นวัดอยู่ถ้ำอยู่เงื้อมผาเป็นวัดนะแล้วก็อันนี้เท่าไหร่ละแล้วก็ในเรื่องของความเพียรคือถืออะไรล่ะเนสันชิกเหรอเป็นวัดคือนั่งไม่นอนตลอดคืนอย่างเงี้ยคือเป็นวัดนะประมาณนี้นะคำนี่แหละนี่ข้อบัญญัติที่ท่านวางไว้เนี่ยคำว่าธุดงควัตเนี่ยก็คือเป็นข้อให้เราเลือกปฏิบัติ
คำว่าวัดตัวเนี้ยก็คือในแต่ละหมวดแต่ละข้อเนี่ยก็เพื่อวัดที่เขาโพสต์วัดนอกวัดในใช่ไหมตัวนี้เป็นวัดนอก อาศัยสถานที่ภายนอก เพื่อวัดคำว่าวัดก็คือวัดใจตัวเอง วัดใจนี่แหละนี่คือวัดใน วัดใจเห็นไหมเราวัดใจตัวเองได้ไหมในฝืนในการบิณฑบาตเป็นวัดบิณฑบาตทุกวันบิณฑบาตเลี้ยงชีพนะวัดใจตัวเองว่าไว้เพื่อวัดใจบิณฑบาตเลี้ยงชีพฉันอาหารบิณฑบาตเป็นวัดก็คือวัดใจตัวเองนี่แหละในการฉันอาหารบิณฑบาตเห็นไหมเป็นข้อวัดข้อปฏิบัติแต่ข้อปฏิบัติพวกนี้เพื่อวัดใจเพื่อวัดใจตัวเองการนุ่งห่มผ้าบางสกุลเป็นวัดเนี่ยก็เพื่อวัดใจนี่แหละวัดใจเป็นอยู่ด้วยความมักน้อยสันโดษไม่ให้โลภไม่ให้เวียนมาเป็นผู้มักมากเนี่ยเป็นวัดใจตัวเองเรียกว่าเป็นข้อวัดคำว่าข้อวัดปฏิบัติเนี่ยที่วางไว้ก็คือเพื่อวัดใจตัวเองนะอย่างเรามาวัดเห็นไหมคำว่าเรามาวัดเรามาอยู่วัดเนี่ยมารักษาศีลมาประพฤติปฏิบัติธรรมก็คือมาวัดใจนี่แหละศีลก็เพื่อเอาตั้งไว้เพื่อวัดใจตัวเองว่าเราเว้นจากโทษในการล่วงในศีลนั้นได้ไหมนี่คือวัดใจเห็นไหมอย่างเรามาวัดเนี่ยก็คือมาวัดใจเห็นไหมถ้าเรามาในสถานที่อย่างนี้ไหมถ้าเรามองออกไปตรงนั้นก็ศาลาตรงนั้นก็ให้ชื่อว่าโบสถ์ตรงนั้นก็ให้ชื่อว่ากุฏิไม่มีตรงไหนให้ชื่อว่าวัดนะแต่ว่าเรามาวัดก็คือมาวัดใจที่ข้อวัดเนี่ยคำว่าข้อวัดก็คือถูกวางไว้เพื่อวัดใจเพื่อวัดใจเพื่อประพฤติปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลสภายในใจตนอย่างการรักษาศีลก็เพื่อวัดใจเราว่าเราจะมีความอดทนอดกั้นได้ไหมวัดใจเรานั่นเองข้อวัดคำว่าข้อวัดปฏิบัติธุดงค์วัดเป็นอาศัยสถานที่เพื่อวัดใจเองนะนั่นคือความหมายที่ท่านให้ไปความหมายแต่ทุกวันนี้ก็จะเห็นแต่พระถูดง พระถูดง ไม่ค่อยเข้าวัดเท่าไหร่ นั่นแหละเนาะประมาณนี้อย่างเราอยู่บ้านเนาะญาติธรรมทางบ้านเนี่ยเราก็สามารถประพฤติปฏิบัติข้อวัดพวกนี้ได้นี่แหละก็คือการวัดใจตัวเองวัดใจออกจากความโลภวัดใจออกจากความโกรธวัดจากความหลงนี่แหละเห็นไหมเป็นข้อวัดปฏิบัติเหมือนกันท่านวางไว้นี่คือความหมายของคำว่าข้อวัดเพื่อวัดใจตัวเองให้เว้นจากกิเลสทั้งปวงบอกว่านั่นแหละเมื่อใจเรามีวัดมีปฏิบัติอยู่พระก็อยู่นั่นแหละความเป็นพระก็อยู่ที่ใจนั่นแหละเห็นไหมอาจจะเกิดขึ้นแต่ถ้าแม้จะนุ่งห่มโกนหัวโล้นนุ่งขาวห่มเหลืองมาอยู่วัดแต่ถ้าไม่สามารถขัดเกลาจิตใจตัวเองได้ไม่สามารถวัดใจตัวเองได้มันก็ยังไม่เป็นพระเห็นไหม มันยังแพ้กิเลสอยู่ศีลและวินัยต่างๆก็เป็นข้อวัดข้อปฏิบัติเหมือนกันว่าเราสามารถห้ามใจตัวเองได้ไหมเห็นไหมนั่นเองความหมายที่แท้จริงมีคำถามเข้ามาครับที่สถานธรรมมีเปิดให้คนไปปฏิบัติธรรมไหมคะมีพระสอนปฏิบัติไหมคะก็เราก็พูดอยู่ทุก ก็นี่แหละเราก็พูดอยู่ คือที่นี่เราคือตอนเนี้ยเนาะตอนนี้เราคือสถานที่เรากำลังสร้างตอนนี้ก็มีเพียงกุฏิสำหรับพระตอนนี้เราก็เพิ่งสร้างได้6-7 หลังกำลังสร้างใหม่อย่างที่สำหรับที่จะมาพักอาศัยสำหรับญาติธรรมก็ยังไม่มีก็กำลังทยอยสร้างอยู่เนาะถ้าอยาก
มาปฏิบัติด้วยก็มาช่วยสร้าง ให้เสร็จเร็วๆจะได้มีที่พัก นั่นแหละเนาะแล้วก็พูดคุยกัน เพราะว่าเราไม่ได้ปฏิบัติแบบเป็นคอร์สเป็นอะไรนะก็กะว่าจะพยายามทำไปเรื่อยๆที่พักให้ได้ก่อนเข้าพรรษาในปีนี้แหละเนาะอาจจะพอมีที่พักก็จะได้มาปฏิบัติได้อย่างนี้นะแต่ตอนนี้ยังไม่มีที่พักเนาะเราก็เลยอาศัยกันนี่แหละการสนทนาพูดคุยผ่านสื่อนี่แหละนะถ้าเรามีข้อสงสัยอะไรก็ถามเข้ามานะถามเข้ามา หรือไม่ก็ไปที่ถ้ำแจ้งนะที่เป็นถ้ำแจ้งกับพระอาจารย์ตะวันจะมีที่พักติดต่อเข้าไปที่นู่นถ้าเราต้องการมาอยู่วัดก็พักนะของเรามันยังไม่พร้อม วันเกิดคือวันที่เราเพิ่มอายุหรือวันที่เราเข้าใกล้ความตาย แต่ทำไมเรายังต้องฉลองกับวันเกิดอยู่ครับ เพราะเราไม่รู้นั่นเองเราไม่รู้เห็นไหมนั่นคือความเมาความเพลินเห็นไหมคนที่ฉลองวันเกิดตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะเพราะอะไรเราลืมไปว่าวันเกิดของเรานี่แหละคือวันที่แม่เนี่ยเป็นทุกข์ที่สุดเห็นไหมวันเกิดของเราเนี่ยเห็นไหมเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเลยทางที่ดีเมื่อถึงวันเกิดก็ให้เราตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณผู้เป็นแม่ให้เราลึกถึงท่านเพราะวันที่เราคลอดออกมาท่านเบ่งออกมาลืมตาดูโลกเนี่ยเราเป็นวันที่แม่เนี่ยทุกข์ทรมานที่สุดเราไม่ควรเพลิดเพลินเราควรรำลึกถึงตรงนั้นเห็นไหมแล้วมากไปกว่านั้นเลยก็คือวันเกิดนี่แหละเพราะการเกิดของเรานี่แหละเห็นไหมมันเราถึงเป็นทุกข์อยู่เกิดมาเห็นไหมตั้งแต่ปฏิสนธิแล้วอยู่ในครรภ์แล้วมันทุกข์เห็นไหมอยู่ในท้องแม่อุ้มท้องแม่ก็ทุกข์ทรมานอยู่ในท้องนอนตัวโกงอยู่9 เดือน10 เดือนมันก็ทุกข์ทรมานนะเรานะเห็นไหมทำไมมันถึงดิ้นอยู่ในครรภ์แม่ทำไมมันถึงดิ้นเพราะมันทุกข์มันทนอยู่ในสภาพอย่างเดิมไม่ได้เห็นไหมทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นอนตัวโกงมันก็เลยดิ้นแต่เราก็ดีใจว่าลูกดิ้นแล้ว แม่ดีใจพอวันคลอดเบ่งคลอดออกมาแม่ในทุกข์ทรมานที่สุดเนี่ยวันเกิดเราควรระลึกถึงตรงนี้คนมีความกตัญญูตัวนี้ดีกว่าที่เราจะไปเที่ยวเมาเพลินฉลองปาร์ตี้สังสรรค์วันเกิดนะนี่มันจะเป็นบุญเป็นกุศลเราจะรู้จักในการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ แล้วก็เห็นไหมพอเราวันเกิดเรานี่แหละเห็นไหมมันการที่เห็นไหมเราก็จะมักจะฉลองวันเกิดปีนี้ครบรอบวันเกิดปีนี้ครบรอบวันเกิดแต่เรากับลืมพิจารณาไปว่าไอ้วันเกิดของเราในแต่ละปีนี่แหละมันกำลังชีวิตเรากำลังใกล้ความตายเข้าไปทุกทีแล้วเห็นไหมวันเดือนปีล่วงไปถ้าว่าบัดนี้เราทำอะไรอยู่ทำไมเรายังเมายังเพลินอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยวันเกิดในแต่ละปีมาถึงเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าชีวิตเรานี่เหลือน้อยลงทุกวันเพราะวันเวลามันล่วงไปให้เราควรพิจารณาด้วยความรู้สึกตัวว่าโอ้นี่ความแก่มาเยือนแล้วนะเห็นไหมปีนี้อายุเท่านี้แล้วปีหน้าก็จะแก่ไปกว่านี้แล้วเห็นไหมพิจารณามรณานุสติให้มีสติระลึกถึงความตายอยู่ด้วยความไม่ประมาทความแก่ความชรากำลังจะมาเยือนแล้วนั่นเลยก็เลยพิจารณาอย่างเงี้ยเราจะเห็นเราจะได้ประโยชน์มันเป็นสัญญาณเตือนเขาบอกวันเกิดเป็นสัญญาณเตือนว่าชีวิตเราถูกดำเนินไปเหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วเห็นไหมเราจะถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยเราจะไม่สนุกเมื่อก่อนเราบวชเนาะก็เข้าใจแหละลูกศิษย์ลูกหาพอถึงวันเกิดเราเป็นคนที่ไม่เคยฉลองวันเกิดแต่มีลูกศิษย์ทำให้พอเขาเอาเค้กมาแฮปอันนี้เนาะวันเกิดถวายวันเกิดพระครูบาเรานี่เศร้าใจเลย เรานี่เศร้าเลยคือมันระลึกตรงนี้แหละอ๋อนี่เราถึงวันเกิดเรา
คือเราไม่ยินดีในวันเกิดไงเพราะเราเห็นโทษแห่งการเกิดคือมันเป็นทุกข์จะมีหนทางไหนทำไมไม่ยินดีในการหาทางที่ไม่ต้องกลับมาเกิดทำไมมามัวเสียเวลายินดีกับวันเกิดอย่างนี้นะในความรู้สึกของเรานะแต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราเอาคือเขามีเจตนาดีแต่เราเห็นอย่างนั้นไงเห็นไหมเพราะการเกิดของเรานี่แหละเห็นไหมเราถึงเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้นะให้เราพิจารณาให้เห็นอย่างนั้นนะอย่ามัวเพลิดเพลินเห็นไหมคนที่เขาเกิดมาก่อนเราไม่รู้กี่รุ่นแล้วก็สุดท้ายก็หมุนเวียนเข้าไปสู่ความตายไม่เหลือเกิดแล้วก็มาแก่มาเจ็บมาตายมาทุกข์เห็นไหมงั้นอย่าไปยินดีมันวันเกิดให้ยินดีในการหาทางที่ไม่ต้องกลับมาเกิดเห็นไหมโดยการประพฤติปฏิบัติธรรมตามธรรมเนี่ยเห็นไหมเราเห็นไหมโดยคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละนะด็อกเตอร์หมอที่ว่าเก่งๆเห็นไหมหมอที่ว่าเก่งๆเนี่ยบนโลกเนี่ยนะนักวิทยาศาสตร์ที่ว่าเก่งๆที่คิดค้นหายามารักษาโรคอะไรเนี่ยยังสู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้นะแม้จะหายาดีขนาดไหนเก่งขนาดไหนก็ตามไอ้ด็อกเตอร์แพทย์อะไรเนี่ยแต่ไม่สามารถรักษาชีวิตไว้ได้ไม่รักษาได้เลยไม่คือไม่สามารถรักษาโรคให้หายได้มีพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวที่รักษาได้โรคนี่นะโรคภัยไข้เจ็บก็คือถ้าไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วยไม่อยากตายก็อยากเกิดพระเจ้ารักษาได้รักษาโรคได้พระองค์เดียวมีพระองค์เดียวนอกนั้นไม่มีจะเก่งขนาดไหนยาดีขนาดไหนครับไม่เหลือตายอยู่ดีถ้าไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายก็อยากเกิดนั่นแหละโอ้ท่านมารู้ได้ยังไงวิธีรักษาโรคเห็นไหมใครมาดำมองเอาเสื่อมาปูเพิ่มให้ญาติโยมเสื่อโฟมข้างหลังก็ได้ยังถามเข้ามาอีกไหมขอโอกาสครับ ถ้าลูกที่เคยทำตัวไม่ดีแล้วอยากกลับตัวเป็นคนดีพ่อแม่ควรปฏิบัติตัวอย่างไรและควรระมัดระวังคำพูดแบบไหนเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกครับพ่อแม่ควรให้โอกาสลูกเนาะและก็สิ่งที่ควรระมัดระวังก็คือคำพูดด้อยค่าเห็นไหมเอาเนี่ยปูฟังไปฟังเมื่อลูกอยากกลับตัวเป็นคนดีเห็นไหมลูกบางคนก็สร้างพฤติกรรมไม่ดีมาระวังทูบนะระวังนั่งทับทูบ เดี๋ยว เราพูดถึงไหนแล้วล่ะปูกว้างๆก็ได้ให้สถานการณ์นิ่งก่อนให้ทวนคำถามใหม่คิดถามว่าไงนะถ้าลูกที่เคยทำตัวไม่ดีแล้วอยากกลับตัวเป็นคนดีครับพ่อแม่ควรปฏิบัติตัวอย่างไรและควรระมัดระวังคำพูดแบบไหนเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกครับถ้าลูกเคยทำตัวไม่ดีแล้วอยากกลับตัวเป็นคนดีพ่อแม่ควรทำยังไงเนาะสิ่งที่เราควรทำคือการให้โอกาสซึ่งกันและกันนะการให้โอกาสแล้วก็สิ่งคำพูดที่ควรระวังคือคำพูดด้อยค่านะยกตัวอย่างเช่นมึงจะดีได้เลยอย่างเงี้ยนะคนเป็นพ่อเป็นแม่นะถ
ถ้าถ้าลูกทำไม่ดีมาตลอด ในส่วนที่ไม่ดีก็คือไม่ดีก็เข้าใจ แต่เมื่อเขามีจิตสำนึกที่จะกลับตัวเป็นคนดี นั่นคือเขาอย่างเขาเราก็ควรให้โอกาสนะควรให้โอกาส แล้วก็ควรสนับสนุน ควรสนับสนุน เพราะว่าบางครั้งในรายละเอียดเนี่ยของลูกเนี่ยนะยิ่งเป็นวัยรุ่นเนาะอย่างเราเนี่ยเห็นไหมในวัยรุ่นเนี่ยลูกเนี่ยสิ่งจะเป็นวัยที่แสวงหาการยอมรับนะเป็นวัยที่แสวงหาการยอมรับ เมื่อทำอะไรลงไปแล้วเนี่ยแล้วไม่ได้รับการยอมรับเนี่ยคือบางสิ่งบางอย่างในความคิดเห็นในความคิดของลูกมันอาจจะไม่ตรงกับพ่อแม่พ่อแม่ก็มีแนวทางอันนึงเหมือนพ่อแม่อยากให้ลูกเป็นครูแต่ลูกอยากเป็นตำรวจอย่างเงี้ยเห็นไหมทีนี้มันไม่ใช่ความต้องการของเขาพอเขาเสนอออกไปแล้วมันไม่ได้รับการยอมรับ พอไม่ได้รับการยอมรับมันจะรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเลยถ้าทำดีไม่ได้งั้นก็ประชดไปซะเลยมันตรงกันข้ามไปอย่างเงี้ยประชดไปซะเลยเหมือนประชดเพื่อแสดงออกนั่นแหละต้องแสวงหาการยอมรับเพราะว่าเราก็เคยเป็นนะแล้วสิ่งที่ควรระวังเลยคำพูดพ่อแม่ก็คือห้ามยกคนข้างบ้านมาเปรียบเทียบกับลูกสิ่งที่ควรระวังนะเพราะในวัยที่ต้องการการยอมรับเนี่ยถ้าเราสมมติน่ะลูกข้างบ้านเนี่ยดีมึงเนี่ยสู้เขาไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะเหมือนลูกเนี่ยจะรู้สึกว่าพ่อกับแม่เนี่ยไม่ได้เข้าใจเขาอะจะรู้สึกว่าเหมือนเนี่ยเราก็ลูกแม่นะแต่ทำไมไม่ชมเราเลยอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำตรงกันข้ามไปเลยนะพ่อกับแม่เนี่ยสิ่งที่ควรระวังคือห้ามเปรียบเทียบห้ามเปรียบเทียบกับผู้อื่นเพราะว่าเขาก็เขาเราก็เราลูกคนอื่นก็คือลูกคนอื่นลูกเราก็คือลูกเราเห็นไหมอย่าเปรียบเทียบในความเข้าใจของพ่อแม่ก็คือสิ่งที่เปรียบเทียบก็เพื่อจะแสดงให้ลูกเห็นว่าเขาดีควรเอาเป็นแบบอย่างอย่างเงี้ยแต่ในความรู้สึกของคนเป็นลูกเนี่ยมันจะไม่เข้าใจมันจะเข้าใจว่าพ่อแม่เนี่ยไม่รักเห็นลูกคนอื่นดีกว่าทั้งที่เราก็เป็นลูกอย่างนี้นะเนี่ยพอมันเป็นอย่างเงี้ยเขาต้องการการยอมรับและคนที่จะสามารถยอมรับและเข้าใจเขาได้ก็คือเพื่อนเห็นไหมทีนี้ถ้าคบเพื่อนดีก็คือดีแต่ถ้าคบเพื่อนไม่ดีก็ไปเลยทีนี้เพราะเพื่อนจะรับฟังนี่เนี่ยก็เลยเกิดเป็นปัญหานะตอนเนี้ยเพราะเราก็เคยเป็น นี่เราพูดจากใจเรานี่แหละเราเคยเป็นจุดนี้เคยหนีออกจากบ้านหลายรอบมากเพราะน้อยใจพ่อแม่กะว่าแกล้งหนีออกจากบ้านพ่อแม่จะง้อพอหนีออกไปทีไรเขาก็ไม่ง้อพ่อแม่ก็ไม่ง้อก็น้อยใจไปอีก ไม่รักเราเลยเหรอ นี่จะหนีแล้วนะ ทำทุกวิธีทางก็เหมือนเดิม เวลาพูดก็พูดแต่เรื่องของลูกคนอื่นอย่างเงี้ยเหมือนเราเนี่ยไม่มีค่าอย่างเงี้ยคนเป็นลูกในวัยที่แสวงหาการยอมรับมันจะมีความน้อยใจแต่พอถ้าสมมติว่าลูกอยากกลับตัวเป็นคนดีอย่างเงี้ยก็ให้พ่อแม่นั่นแหละคอยสนับสนุนคอยประคับประคองคอยดูอยู่ห่างๆเป็นกำลังใจให้เขากำลังใจให้เขากำลังใจให้เขาแล้วเขาพอเขาได้ทำดีปุ๊บแล้วเราเป็นกำลังใจให้เขาหรือเนี่ยเขาจะมีความภูมิใจเกิดขึ้นจะมีความภูมิใจเกิดขึ้นคือพอเขาทำแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วเราเป็นกำลังใจให้มันก็เหมือนกันว่าได้รับการยอมรับแล้วอย่างเงี้ยมันจะได้รับการยอมรับแล้วเขาจะมีความภูมิใจปัญหาในครอบครัวนี่มันสำคัญตรงนี้ปัญหาในครอบครัวคือการที่พ่อแม่ก็มีความคิดไปทางนึงลูกก็ไปทางนึงอย่างนี้คือไม่รับฟังความคิดความเห็นซึ่งกันและกันพอไม่เปิดใจยอมรับฟังความคิดความเห็นกันแล้วมันก็ไปคนละทางถ้าดีไม่ได้ก็ทำเหมือนประชดชั่วไปเลยอย่างนี้เพราะคนในบ้านกลับมาบ้านก็พูดคุยกันไม่ได้อย่างนี้พอเสนออะไรออกมาก็ไม่ได้รับการยอมรับอย่างนี้แล้วคนเปิดใจ
ที่เราเห็นนะรายละเอียดของเรานี่แหละ เรามีปัญหาเราไม่ค่อยคุยกับทางบ้าน เราเป็นคนที่จัดการปัญหาด้วยตัวเองอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นปัญหาด้วยความพอไม่พูดกันแล้วก็ไม่เข้าใจกัน มันมีแต่ความรู้สึกที่เก็บไว้ มีแต่ความรู้สึกที่เก็บไว้ ไปคนละทาง ควรให้โอกาสแล้วก็สนับสนุนเนาะถ้าเห็นคนทำดีก็ควรสนับสนุนเหมือนแล้วอีกอย่างคำพูดก็คือ มึงจะดีได้เลยนี่เห็นไหมมันจะเป็นการคำพูดที่บั่นทอนกำลังใจ ยิ่งเราเป็นแม่นะพอลูกจะทำดีปุ๊บมึงจะดีได้เลยมึงไม่ดีจริงหรอกอย่างเงี้ยเห็นไหมใจมันหายเลยนะคนไม่รู้ใจมันหายเลยเพราะมันไม่รับการยอมรับควรให้โอกาสควรให้โอกาส กราบนมัสการค่ะกราบเรียนถามค่ะ ถ้าไม่ต้องเลือกระหว่างพอใจหรือไม่พอใจ ใจจะเหลืออะไรอยู่คะ ไม่เหลือ ก็ไม่เหลือ ก็ว่าง ว่างจากความพอใจและไม่พอใจมันเลือกก็ว่าง ว่างเปล่า ซึ่งอารมณ์ ไม่เหลืออะไร เหลือแต่ความเป็นปกติ ขณะรู้สึกตัวอยู่ยังมีเราแอบซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างคะ อะไรนะ ขณะรู้สึกตัวอยู่ยังมีเราแอบซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างคะ ขณะรู้สึกตัวอยู่ยังมีเราแอบซ่อนอยู่ตรงไหน เราจะตอบยังไงล่ะเนี่ยก็เรารู้อยู่ที่ไหน เราก็อยู่ที่นั่นแหละนะถ้าความรู้เรารู้สึกตรงไหนก็เราอยู่ตรงนั้นแหละจุดที่เรารู้สึกตัวเนี่ยโยมมีจีวรและบาทของลูกครบชุดใช้งาน1 เดือน สามารถส่งไปที่วัดได้ไหม จะบาปไหมคะ เพราะเป็นของใช้แล้วเก็บไว้ที่บ้านไม่เกิดประโยชน์ค่ะ ไม่บาปหรอกเจตนาดีไม่บาปดีแล้วดีแล้วไม่บาปบาปเนี่ยมันอยู่ที่เจตนา เจตนาเราเป็นกุศลเป็นบุญไม่บาปหรอกถ้าเราได้ถวายนั่นแหละให้กับผู้ที่สมควรให้มันก็ถูกแล้ว ถวายที่วัดนั่นแหละ บาปถ้าเราเอาไปให้คนที่เขาไม่อยากได้อย่างเงี้ยคนที่เขาไม่ต้องการบวชเนี่ยบาป เป็นทุกข์เอามาให้กูทำไมวะ ไม่ถูกการไม่ถูกเวลาไม่ถูกสถานที่ไม่ถูกบุคคล แต่ถ้าเราให้ถูกสถานที่เนี่ยพูดเหมือนตอนนี้เรามีนาคอยู่เนี่ย เรามาเนี่ยมันก็ถ้านาคได้ใช้มันก็ดีเลยเห็นไหมเป็นนาคไม่บาปเนาะเจตนาดีแล้วไม่บาป เกิดดับในขันธ์ห้ารู้เท่าทันต้องวางจิตแบบไหนครับ ก็ในเมื่อรู้เท่าทันแล้วจะไปวางอะไรอ่ะในเมื่อมันรู้เท่าทันแล้วมันไม่ยึดแล้วมันก็วางอยู่ในตัวของมันแล้วอ่ะต้องไปวางอะไรอีกอ่ะเห็นไหมถ้าเรารู้เท่าทันแล้วมันก็ไม่ได้ยึดในขันธ์แล้วอะก็อยู่กับลมหายใจของเราแค่รู้เท่าทันแล้วในเมื่อมันรู้เท่าทันแล้วจิตมันไม่ยึดมั่นมันก็ไม่ต้องวางในเมื่อมันไม่ยึดมันก็ไม่ต้องวางเห็นไหมถ้าเรารู้เท่าทันมันนั่นแหละ
ไม่ต้องวางมาอยู่กับลมหายใจ ทำไมพระอรหันต์ยังคงนั่งสมาธิและเดินจงกรมท่านปฏิบัติเพื่ออะไรครับ พระอรหันต์ต้องถามพระอรหันต์แล้วล่ะงานนี้ มาถามเราก็ไม่รู้เจตนาของท่านด้วยแหละเราไม่ใช่พระอรหันต์แต่มันเป็นการเขาเรียกว่าท่านทำเป็นตัวอย่างทำเป็นตัวอย่างนั่งสมาธิเดินจงกรมทำให้เป็นแบบอย่างทำเป็นนิสัยของท่านทำไปจนตายนั่นแหละนะทำเป็นตัวอย่าง ถ้าไม่ทำปุ๊บเห็นไหมผู้ที่จะเรียนรู้อะไรเนี่ยก็คือมันไม่มีแบบอย่างท่านก็ทำให้เป็นแบบอย่างทำไว้การเดินจงกรมก็เป็นถ้าท่านคือผู้ที่ท่านหมดงานแล้วเนี่ยบางทีท่านก็เดินเพื่อบริหารร่างกายธาตุขันธ์การนั่งอย่างเงี้ยท่านก็ทำให้เห็นเฉยๆทำให้ดูทำให้ผู้ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เรียนรู้คือทำเป็นบอกแบบอย่างคือผู้ไม่ละจากความเพียรนะไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลยนะเป็นแบบอย่างเป็นงานบริหารเป็นเรียกว่าเป็นวินัยของท่านเป็นวินัย กราบนมัสการครับ สภาวะความเครียด เมื่อเราได้ยินคำด่าแล้วสูดหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกผ่อนคลาย ต่างกับอีกฝ่ายใช้วาจาเพื่อจะเถียงเอาชนะ พฤติกรรมของคนเถียงเราขาดสติไหมครับ ยังไงนะกับอีกฝ่ายเถียงเพื่อจะเอาชนะ อันนั้นขาดสติ แต่ถ้าเราใช้ลมหายใจในการระงับอารมณ์นั้นมีสตินะถูกแล้วเนาะเห็นไหมคือการเมื่อเราเห็นอารมณ์เกิดขึ้นเนี่ยเราน้อมความรู้สึกกลับมาอยู่กับอารมณ์เนี่ยมันเป็นการเคลียร์อารมณ์อย่างในสติปัฏฐานสี่เนี่ยเห็นไหมอานาปานสติ16ขั้นตอนเนี่ยทำไมในฐานของกายลมที่ท่านให้เราเริ่มจากฐานกายเนี่ยเห็นไหมการเคลียร์อารมณ์หายใจเข้ายาวหายใจออกยาวเนี่ยตัวนี้เป็นการเคลียร์อารมณ์คือน้อมความรู้สึกมาตั้งไว้ที่กายนะตั้งไว้ที่กายไม่ส่งออกเห็นไหมเนี่ยแล้วอารมณ์นั้นก็จะระงับดับไปเพราะความรู้สึกมันมาอยู่ที่กายที่ลมหายใจเข้ายาวจนสุดกำลังแล้วก็ผลักออกเนี่ยมันจะเป็นการเคลียร์อารมณ์เคลียร์อารมณ์มันจะทำให้เราสงบนะเราเคยสังเกตไหม เวลาที่เราวิ่งหรือออกกำลังกายหรือทำอะไรก็ตามเหนื่อยเหนื่อยมันจะหายใจยาวอย่างงี้ไหมเวลามันเหนื่อยแต่พอเวลานั่งพักเนี่ยก็จะหายใจคือออกสักพักหนึ่งก็จะหายอารมณ์นั้นก็จะหายไปอารมณ์เหนื่อยนั้นก็หายไปนั่นแหละนะเมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้นเนี่ยให้เราน้อมความรู้สึกกลับมาอยู่กับลมหายใจทำอย่างนั้นแหละเอาจิตมาตั้งไว้ที่กายตั้งไว้ในกายคือลมหายใจลมหายใจคือกายอันนึงอย่าให้มันออกเลยปลายเส้นขนท่านว่าลมหายใจคือกายในกายละเอียดตัวนี้เห็นไหมเมื่อลมระงับดับลงอย่างนี้ก็เราจะรับรู้ถึงความปิติความสุขความเย็นความเบาสบายใจนั่นคือการเคลียร์อารมณ์การจัดการอารมณ์ไม่ว่าอารมณ์ประเภทไหนเกิดขึ้นก็ตามให้น้อมความรู้สึกกลับมาอยู่กับลมหายใจรู้เท่าทันแล้วก็น้อมมาลมหายใจถามอีกไหมยังไม่มีเข้ามา ยังไงนาคเรามีคำถามไหม อารมณ์แบบความเศร้าเนี่ยครับอารมณ์แบบที่ความเศร้าเข้ามาอย่างเงี้ยครับอาจารย์ ความเศร้า ครับ จิตเศร้า อยู่ หมอ ดี ง มันก็เข้ามาใช่ครับจิตเศร้าหมองครับ แล้วมันแก้ยากมากเลยครับมันก็จะจมลงไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ ให้ใช้สตินะสตินี่แหละก็คือมีอยู่กับลมหายใจ เราอย่าไปอย่าไปตึกอยู่กับอารมณ์นั้น พอเราไปตึกอยู่กับอารมณ์นั้นแล้วมันออกไม่ได้เนี่ย
มันจะกลายเป็นวิตกจริตเห็นไหมจิตวิตกจากเศร้าหมองก็กลายเป็นวิตกจริตทีนี้มันก็เริ่มจะคิดกังวลทุกอย่างกังวลไปหมดเลย ครับ ให้เราตั้งสตินะตั้งสติ มันมีถ้าเราสังเกตเห็นมันเศร้าหมองเนี่ยเราใช้อุบายนี้ก็ได้ ให้สวดมนต์ให้สวดมนต์ระบายออกเพราะเวลาสวดมนต์มันได้ระบายออก เราเคยเป็นสมัยที่เราอยู่เกาะอยู่กับพระอาจารย์เราอยู่คนเดียวเนี่ย บางครั้งมันมีหลากหลายอารมณ์มาก บางเวลาก็เศร้าหมองมันทุกข์นั่นแหละ ที่มันตึกอยู่มันเศร้ามันทุกข์มันอยู่คนเดียว ไม่ได้พูดกับใครมันทุกข์ทีนี้เราจะทำยังไงดีว่าจะร้องเพลงคือมันอยากร้องว้าออกดังๆมันทุกข์ ใช่ครับ จะร้องเพลงก็ร้องไม่ได้ เป็นพระถือศีลอยู่ยังไงล่ะทีนี้ เอ้าถ้างั้น วิธีเดียวที่เราจะระบายได้ก็คือสวดมนต์ปิดประตูเลย เอาเลยเล่มหนึ่งเอาให้เต็มกำลังเลยสวดมนต์ทีนี้ ไม่เป็นโทษเว้ยสวดมันหมดทุกหน้าเลยก็ได้ นะโมเมปาหุงอิติปิโสอยู่เดียวเอาจนสุดกำลัง ทีนี้มันเคลียร์อารมณ์ออกแล้วเราเป็นมันเคลียร์มันเปลี่ยนแล้วเราจะเห็นว่าอารมณ์เนี่ยมันเป็นแค่จรมา เดี๋ยวมันก็ดีใจ เดี๋ยวมันก็เสียใจ เดี๋ยวมันก็เศร้าเห็นไหมเดี๋ยวมันก็หงุดหงิดเพราะว่าอารมณ์มันเป็นแค่สิ่งที่จรมาสิ่งเราต้องรู้ทันคือตั้งสติรู้ทันมัน อย่าเข้าไปเป็นมัน เข้าไปเป็นแค่รู้ ถ้าเราเข้าไปเป็นปุ๊บมันจะติดเลยเนี่ยมันติดกับดักของอารมณ์อย่าเข้าไปเป็นแล้วก็ตึกอยู่ ยิ่งเราไปคิดหาวิธีแก้ ยิ่งจมเข้าไปเหมือนเวลาที่เราไปคิดเหมือนเราไปตกหลุมพรางของมันแล้วยิ่งคิดเท่าไหร่ยิ่งไม่เจอหาทางออกไม่เจอมันจะฟุ้งไปเรื่อยกลายเป็นวิตกจริตไปเรื่อยแค่เห็นแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถถ้ามันเศร้ามันหมองแค่เปลี่ยนเดี๋ยวมันก็หายไปหาอะไรทำแค่นั้นเอง บางทีมันก็ด่าตัวเองครับ ด่าตัวเอ เห็ ง นตัวเองชั่วเกิน นั่นแหละเห็นไหมพอมันจมในอารมณ์นั้นมันก็กลายเป็นวิตกจริตมันจะไปเป็นอย่างนั้นวิตกกังวลไปหมดเลย พอเริ่มด่าตัวเองปุ๊บก็กังวลวิตกไปเลย มีแต่โทษทุกอย่างเป็นโทษไปหมดเลยทีนี้เห็นไหมใจมันติดอยู่ในอารมณ์นั้นมันจะคอยจมจะลากเราเอาให้จมไปเรื่อยหน้าที่ของเราคือกลับมาตั้งสติตั้งหลักตั้งสติคำของพระอาจารย์นะท่านว่าเมื่อเรายืนอยู่กลางพายุเนี่ยอย่าใช้ใจดับพายุให้ใช้สติคือขณะที่เรากำลังสับสนมึนงงไม่รู้ที่ไปที่มาไม่รู้ว่าทำไงดีอย่าเพิ่งเร่งรีบหาความแน่ใจอย่าเพิ่งเร่งรีบเพราะมันกำลังสับสนอยู่ตอนนั้นให้ตั้งหลักก็คือสติก่อนตั้งสติเห็นไหมตั้งสติก่อน ตั้งสติก่อนพอในจังหวะนั้นมันจะจมลากเราไปเรื่อยอารมณ์สังขารนั้นมันจะลากเราไปเรื่อยให้เราคอยตามไปเรื่อยให้ตั้งสติมาตั้งหลักหาอะไรทำผ่อนคลายเราจะเห็นเลยว่าโอ้อารมณ์มันแค่จรมาเหมือนเมฆนี่แหละเหมือนเมฆที่จรมาบดบังดวงจันทร์นี่แหละดวงจันทร์เดี๋ยวมันครึ้มมืดมาเดี๋ยวมันก็สว่างอย่างนั้นไม่มีสิ่งไหนที่ตั้งอยู่ถ้าเราไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์นั้นมันจะไม่ตั้งอยู่เกิดขึ้นแล้วก็แปรเปลี่ยนอยู่แล้วอารมณ์นะเกิดขึ้นแล้วก็แปรเปลี่ยนนั่นแหละมันเศร้ามากครับ เศร้ามากอยู่คนเดียวเศร้า ปกติเป็นคนชอบฟังเพลงเงี้ยครับฟังเพลงเปิดไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ มันคุ้นชินให้เราอาศัยบทธรรมะเสียงธรรมะ ครับ มันชอบฟังเพลงแล้วก็เปลี่ยนจากการฟังเพลงมาฟังธรรมการยินดีในธรรมฟังเราก็อาศัยเสียงธรรมเหมือนกันตอนอยู่คนเดียวเปิดมันทั้งวันทั้งคืนอ่ะ ขึ้นลงตามหาบัววิทยุเสียงธรรมเนี่ย
ทั้งวันทั้งคืน ฟังในหลวงตาจ้ะอยู่งั้นเอาธรรมะเป็นเพื่อน เอาครูบาอาจารย์เป็นเพื่อนอยู่อย่างนั้นแหละฟังให้แล้วพอเราอยู่อย่างนั้นเดี๋ยวพอจิตเนี่ยมันมีฉันทะมีความยินดีเนี่ยทำมันก็ลื่นเริงของมันอยู่ได้ละทีนี้คือการปฏิบัติใหม่บางคนต้องอาศัยรูปในการเป็นอยู่บางคนต้องอาศัยเสียงในการเป็นอยู่อาศัยเสียงก็คือเสียงธรรมะบางคนต้องอาศัยงานต้องหางานให้ทำงานมันทำ ถักไม้กวาดทำข้อวัดปัดกวาดเช็ดถูรดน้ำต้นไม้อย่างเงี้ยต้องถ้าเรามียินดีกับสิ่งไหนมันจะรื่นเริงอยู่กับสิ่งนั้นเรื่องกับสิ่งนั้นให้สร้างฉันทะให้มันสร้างความยินดี สาธุครับ มีคำถามเข้ามาไหมเราต้องฉลาดในการจัดการตัวเองในการหาอุบายในการจัดการอารมณ์ กราบนมัสการครับคำว่าทิฏฐิที่บังตา อัตตาบังใจ มีผลต่อพฤติกรรมมนุษย์อย่างไรครับ ทิฏฐิก็คือความเห็นเห็นไหมเพราะส่วนใหญ่เราตัวอัตตาก็คือความสำคัญทิฏฐิมานะอัตตาก็คือทิฏฐิก็คือความเห็นตัวมานะคือตัวสำคัญในความเห็นอัตตาคือความยึดมั่นในความเห็นนั่นแหละก็เลยมีความสำคัญเชื่อไหมว่าคนทะเลาะกันได้ก็เพราะความเห็นที่ไม่ลงกันเนี่ยเห็นไหมที่ทะเลาะกันเราก็เชื่อว่าเราถูกเขาก็เชื่อว่าเขาถูกนั่นไงนั่นแหละทิฏฐิมานะอัตตา ตัวตนความสำคัญยึดมั่นในความเห็นของตนคนก็เลยทะเลาะกันเห็นไหมท่านก็เลยสอนให้เราวางความเห็นของตนลงนั่นเองการวางความเห็นของตนลงก็คือการละซึ่งตัวทิฏฐิตัวมานะตัวอัตตานั่นเองแล้วพอมันไม่มีตัวตนไม่มีอัตตาไม่มีตัวตนมันก็เลยไม่มีเรื่องอะไรไงพอระวางความเห็นของเราเห็นไหมด้วยการอะไรในหลักที่พระอาจารย์สอนคือการเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินการเรียนรู้ยอมรับแล้วเราจะเห็นความจริงตามความเป็นจริงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมความรู้เนี่ยใครจะรู้อะไรมากมายขนาดไหนก็ตามไม่สำคัญเท่ากับละได้เห็นไหมถ้ารู้มากสำคัญมากยึดมากนั่นแหละนั่นแหละตัวมานะตัวอัตตาก็สูงผู้ที่สำคัญพระอาจารย์ตะวันท่านพูดว่าผู้ที่สำคัญว่าตนรู้นั่นแหละมันชั่วเห็นไหม มันสำคัญในความรู้ก็คือความเห็นตัวทิฏฐิตัวมานะและทุกวันเนี้ยเราก็เป็นทุกข์อยู่กับความเห็นของเรานี่แหละเห็นไหมเราเห็นไหมเรามีความเห็นว่าสิ่งนั้นจะดีสิ่งนี้จะดีสิ่งนี้แล้วจะมีความสุขด้วยความสำคัญมันต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยเห็นไหมแล้วก็ยึดมั่นในสิ่งนั้นยึดมั่นไปตามความเห็นของตัวตนคลายออกไม่ได้ก็เลยเป็นทุกข์อยู่นะถ้าใครวางความเห็นของตนลงได้ผู้นั้นเลยไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ไม่ทุกข์เพราะเป็นการวางความเห็นเนี่ยการยอมรับเนี่ยมันเป็นการสลายพวกทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนแล้วมันจะสามารถเปิดพื้นที่ของใจเนี่ยให้เรียนรู้กับธรรมะได้พอจะเห็นความจริงตามความจริงได้ถ้ามันปราศจากความเห็นแล้วนะก็จะเหลือแต่ความจริงเพราะว่าความเห็นของเราเนี่ยมันจะคลาดเคลื่อนจากความจริงอยู่ตลอดเห็นไหมเราเห็นว่ามีทรัพย์แล้วจะมีความสุขอย่างเงี้ยเราก็แสวงหามาแล้วเราเคยถามตัวเองไหมว่าวันนี้เรามีความสุขหรือยังถ้าเรามีความสุขแล้วมันต้องพอสิในการแสวงหาใช่ไหมก็แสดงว่ามันไม่จริงไอ้ความเห็นที่ว่ามีทรัพย์แล้วจะมีความสุขนะมีแฟนแล้วจะมีความสุขอย่างเงี้ยพอมีแฟนแล้วมีความสุขหรือยัง ยังใช่ไหมก็แสดงว่าไม่จริงใช่ไหม
ระวางความเห็นของเราลงความจริง ความเห็นผิด พวกนี้เป็นความเห็นผิด การเห็นความจริงว่ามันไม่จริงนี่แหละคือ อันนี้คือความเห็นถูกใจที่เป็นสัมมาทิฏฐิวันนี้เขาก็เลยจะไม่สำคัญยึดมั่นถือมั่นกับความเห็นของตน อย่างเบื้องต้นของการศึกษาธรรมะเนี่ย เราก็ต้องฝึกในการวางความเห็นของตนลงนี่แหละเราถึงจะเข้าใจธรรมะได้ เพราะว่าธรรมะเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามความเห็นของเราใช่ไหมเวลาที่เราไปฟังธรรมเราอย่าเอาความเห็นของเราเข้าไปศึกษา ให้วางความเห็นของตนลงทำให้ใจมันว่างจากความเห็น แล้วมันจะรองรับกับธรรมะที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์แสดงได้ เราจะสามารถรู้ตามเห็นตามได้นี่นะศึกษาธรรมะเราถึงบอกไงเวลาที่เราพูดอะไร อย่าพูดแทรก เวลาที่เราพูด อย่าพูดแทรกเพราะว่าเวลาเราพูดเนี่ยเราไม่ได้พูดจากตำรับตำราเราพูดจากคือพูดสดๆอ่ะถ้ามีอะไรมาแทรกปุ๊บมันหายไปเลยมันหายไปเลยพูดจากเงื่อนเหตุจากเงื่อนปัจจุบันอย่างเงี้ยโยงจากเงื่อนปัจจุบันถ้ามีคนมาพูดแทรกปุ๊บมันเรียกว่ามันเป็นการขวางกันเอาความเห็นมาขวางมันจะหายไปเลยเราก็เลยพูดกี่นาทีแล้ว51 นาที 51แล้วมีคำถามอีกไหมล่ะ มีอีกหนึ่งคำถามครับ เอาอีกสักหนึ่งคำถาม ผมเคยลิ้มรสความสงบแล้วครับ ตอนนั้นยังไม่รู้คืออะไร แต่รู้สงบเยือกเย็น และกินเวลารู้สึกว่าแค่นิดเดียว ต้องทำอย่างไรครับ ถึงจะเป็นเหมือนเดิมได้ครับครูบา ต้องทำอย่างไรสร้างเหตุในปัจจุบันแล้วก็ทิ้งอดีตนะคือไอ้ที่เราเคยได้นั้นลืมไปเลยอย่าไปหมายเห็นไหมสิ่งที่ล่วงไปแล้วก็คือล่วงไปแล้วส่วนใหญ่นักภาวนานักปฏิบัติถ้าเคยได้ลิ้มรสของความสงบแล้วมันจะหมายคืออยากได้อยากมีอยากเป็นเหมือนเดิมที่นี่มันจะไม่ได้เพราะเวลาที่เรามาทำเนี่ยการทำในแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันมันอยู่ที่เราวางใจการวางใจของเราเห็นไหมไอ้ครั้งแรกที่มันได้เราก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะได้นะแต่มันได้ความสงบเห็นไหมคือมันว่างจากตัณหามันว่างจากความอยากมันว่างจากตัวหมายทีนี้พอเราเคยได้แล้วครั้งต่อไปมันจะไม่ได้อีกเลยเพราะมันหมายคือมันอยากได้เหมือนเดิมเนี่ยมันมีตัณหานำหน้าใจมันไม่สงบมันจะไม่ได้มันจะไม่มีทางได้อีกเลยจนกว่าเราจะทำวันไหนที่เราเผลอนั่นแหละมันจะได้หน้าที่ของเราคือมาสร้างเหตุในปัจจุบันก็อดีตลืมไปเลยเรียนรู้ในการวางใจในปัจจุบันสงบก็เอาไม่สงบก็เอานั่นแหละคือความสงบนะถ้าเราทำความสงบแล้วเราอยากที่จะได้ความสงบมันจะไม่มีทางได้ความสงบเพราะมันมีความอยากนำหน้าไปมันจะไม่มีทางสงบเลยให้เราทำหน้าที่คือสร้างเหตุในปัจจุบันเรียนสตินับหนึ่งใหม่ตลอดทำความรู้ให้ทันสมัยใหม่อยู่เสมอไม่ใจไปติดอยู่กับอดีตที่ล่วงมาแล้วไอ้ความสงบนั้นมันเป็นเรื่องของอดีตส่วนอนาคตเนี่ยที่มันยังมาไม่ถึงก็คือยังมาไม่ถึงคืออย่าไปหมายหน้าที่เราเอาปัจจุบันทำปัจจุบันให้สงบเรียนรู้ในการวางใจในปัจจุบันให้เป็นกลางแล้วมันจะได้เห็นไหมถ้าใจมันไปอดีตหมายอดีตที่เคยได้แล้วก็ไปอนาคตที่อยากจะได้เนี่ยมันไม่เป็นกลางใช่ไม่เป็นกลางมันจะไม่มีทางได้อีกเลยนี่แหละมันจุดสำคัญก็คือคนที่เคยทำสมาธิได้ความสงบมันเหมือนเราจำทางเข้าไม่ได้ เราคือลืมทางเข้าครั้งแรกลืมทางเข้ายกตัวอย่างแม้แต่พระเจ้าไหมท่านเคยนั่งอยู่ใต้ต้นว่าใช่ไหมตอนสมัยที่ท่านเป็นเด็กแล้วท่านก็นั่งสงบใช่ไหมนั่งสงบ
ทีนี้ พอโตมา อันนั้นมันเป็นอดีต พอโตมา ท่านก็ไปปฏิบัติ สมาธิอะไรต่างๆ เนี่ย อยู่นานหลายปี5-6 ปีกับฤาษีดาบทอะไรใช่ไหมท่านก็ยังไม่ถึงความสงบที่ท่านต้องการอย่างนี้พอท่านระลึกได้ว่า อดีตเคยทำยังไง ท่านก็มาทำเห็นไหมก็เลยได้ไงจำทางได้ตอนนั้นมันไม่มีเจตนามันไม่มีอยากจะได้แค่นั่งเฉยๆนั่งรู้ลมหายใจธรรมดาอย่างเงี้ย ไม่ได้อยากรู้อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากรู้อะไรกลับได้ความสงบอย่างเงี้ยต้องทำอย่างนั้นต้องทำใจให้เป็นกลางอย่าไปอดีตอย่าไปอนาคตแค่รู้ปัจจุบันกับลมหายใจมันจะได้หมดคำถามแล้วเนาะนั่นแหละเนาะวันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วก็ขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ